เดี๋ยววันนี้นะคะเมจิจะมาออกเสียงตามที่ครูเอสอนฝึกศัพท์คำว่า subscribe เมจิไหนลองกดสิคะว่าครูเอสอนยังไงมาถามว่าคำนี้ออกเสียงกันยังไง S U B S C R I B E แม่แอบมีบางคนออกเสียงว่า subscribe กันใช่ไหมอยากจะบอกว่าลองมาออกเสียงแบบนี้กันดีกว่าไหม subscribe subscribe แปลว่าสมัครสมาชิกลงชื่อหรือจ่ายค่าสมาชิกก็ได้ไหนเมจิอ่านออกเสียงตามสิคะ Don't forget to subscribe to Education on YouTube channel อย่าลืมสมัครสมาชิกที่ช่อง Education บน YouTube กันนะจ๊ะชอบไปช่วยแชร์กันเหมือนเดิมนะออกเสียงค่ะ subscribe อีกทีสิคะไม่ได้แล้วได้สิโอเคเลยใช้ได้เลยอีกทีนึงแล้วค่ะ subscribe ถูกต้องค่ะอะไรเลยอย่าลืมกด subscribe ช่อง MJC ด้วยนะคะไหนเมจิพูดสิคะอย่าลืมกดไลค์ช่อง MJC ด้วยกด subscribe กด subscribe เก่งมากค่ะบ๊ายบาย